บางกอกแอร์เวย์พาเราแลนดิ้งมาลงที่นี่จังหวัดกระบี่ค่ะ กระบี่วันนี้มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะซีเลเวอร์กระบี่3 วัน 2 คืนมีโรงแรมที่พักให้เลือกหลายโรงแรมเลยค่ะทั้ง3 ดาว4 ดาวและ5 ดาวแบบติดชายหาดพร้อมทั้งมีทัวร์ท่องทะเลกระบี่4 เกาะโดยเรือสปีดโบ๊ทซีเลเวอร์จริงๆค่ะจากกระบี่จะมีจุดเด่นด้านทะเลเป็นหลักแล้วกระบี่ยังมีดีมากกว่าทะเลทั้งประติมากรรมจุดเช็คอินถ่ายภาพอาหารท้องถิ่นอร่อยๆเที่ยวได้ทั้งปีไม่